นิทานปัญญายุทธตอนปลาตัวเดียวกินได้ทั้งปีกาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่กับปู่ของเขาซึ่งทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลาวันหนึ่งพวกเขาจับปลาได้ปลาตัวใหญ่1 ตัววันนี้เราได้ปลาตัวโตจังเลยนะตัวมันโตก็จริงแต่วันนี้เราได้มาแค่ตัวเดียวเองนะครับแล้วอย่างนี้จะพอให้เราได้กินกันอีกสักกี่วันหรือครับท่านปู่แหมเจ้าไม่ต้องกังวลใจไปหรอกปลาตัวขนาดนี้เรากินกัน2 คนถ้าไม่กินอย่างตะกละมากมายก็คงกินกันได้สักวัน2 วันอยู่หรอกแต่ข้าอยากให้จับปลาได้เยอะๆนี่นาท่านปู่ข้าอยากมีปลาให้พอกินกันได้ตลอดทั้งปีเลยปู่ของเขาได้ฟังก็รู้สึกขำในความคิดของหลานจึงนึกที่จะสอนให้เด็กชายได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวประมงจึงได้พูดถามเด็กชายอย่างเป็นปริศนาว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าพอจะรู้หรือไม่ว่าปลาตัวเดียวนั้นเราจะมีวิธีอย่างไรถึงจะสามารถทำให้กินได้ตลอดปีเด็กชายได้ฟังก็รู้สึกงุนงงสงสัยเป็นอันมากแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเขาจึงพยายามที่จะคิดหาคำตอบให้จงได้ทำอย่างไรนะปลาตัวเดียวจึงจะกินได้ตลอดปีต่อให้เอาไปตากแห้งให้เก็บไว้ได้นานๆก็คงกินหมดแค่แป๊บเดียวอยู่ดีเขาครุ่นคิดอยู่นานจนในที่สุดเขาก็มีความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งข้าว่าข้าคิดออกแล้วล่ะท่านปู่เอาอย่างนี้นะปลาตัวนี้ข้าขอก็แล้วกันเมื่อคิดได้แล้วเด็กชายก็ได้เริ่มทำตามแผนที่คิดไว้ทันทีเขาได้นำปลาตัวนั้นมาตัดแบ่งเป็นหลายส่วนหนึ่งเขาเก็บไว้กินเองส่วนที่เหลือเขาก็นำไปแบ่งให้เพื่อนบ้านได้กินด้วยหวังว่าเพื่อนบ้านจะซาบซึ้งในน้ำใจของเขาและจะได้แบ่งของกินตอบแทนให้เขาบ้างตลอดทั้งปีสวัสดีท่านเพื่อนบ้านวันนี้ข้ามีปลามาฝากพวกท่านด้วยขอบใจเจ้ามากเจ้าช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลยสวัสดีท่านเพื่อนบ้านวันนี้ข้ามีปลามาฝากพวกท่านด้วยขอบใจเจ้ามากเจ้าช่างเป็นเด็กที่มีน้ำใจจริงๆเลยวันต่อมาเด็กชายก็กลับมาที่บ้านของเพื่อนบ้านอีกครั้งท่านเพื่อนบ้านท่านพอที่จะมีอาหารอะไรมาแบ่งให้ข้าสักหน่อยบ้างหรือไม่วันนี้พวกเจ้าหาปลากันไม่ได้หรอกหรือเอาสิข้าพอมีมันเทศเหลืออยู่บ้างเจ้าเอาไปกินสิวันต่อมาเด็กชายก็ไปหาเพื่อนบ้านอีกคนท่านเพื่อนบ้านท่านพอที่จะมีอาหารอะไรมาแบ่งให้ข้าสักหน่อยบ้างหรือไม่วันนี้พวกเจ้าหาปลากันไม่ได้หรอกหรือเอาสิข้าก็พอมีผลไม้เหลืออยู่บ้างเจ้าเอาไปกินสิเด็กชายภูมิใจในวิธีการของเขามากและวันต่อมาเขาก็ทำเช่นเดิมอีกท่านเพื่อนบ้านท่านพอที่จะมีอาหารอะไรมาแบ่งให้ข้าสักหน่อยบ้างหรือไม่อ้าววันนี้พวกเจ้าก็หาปลากันไม่ได้อีกแล้วหรือพวกข้าเองก็ไม่ได้มีอาหารมากมายพอที่จะแบ่งให้เจ้าได้ตลอดไปหรอกนะเจ้าหนูเด็กชายได้ฟังก็รู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอันมากไม่เป็นไรข้าไปขอเพื่อนบ้านอีกคนก็ได้เขาจึงได้เดินไปหาเพื่อนบ้านอีกคนท่านเพื่อนบ้านท่านพอที่จะมีอาหารอะไรมาแบ่งให้ข้าสักหน่อยบ้างหรือไม่อ้าววันนี้เจ้าก็มาขออาหารอีกแล้วหรือพวกข้าเองก็ไม่ได้มีอาหารมากมายพอที่จะแบ่งให้เจ้าได้ตลอดไปหรอกนะทำไมพวกท่านช่างไม่มีความรู้คุณคนเอาเสียเลยที่ข้ายังเคยแบ่งของกินของข้าให้กับพวกท่านเลยจำไม่ได้หรืออ้าวที่เจ้าแบ่งปลาให้กับพวกข้าในวันนั้นก็เพราะหวังให้พวกข้าตอบแทนบุญคุณเจ้าอย่างนั้นหรอกหรือเพื่อนบ้านได้พูดด้วยความขุ่นเคืองแล้วก็เดินจากไปเด็กชายรู้สึกเสียใจเป็นอันมากเขาเดินสเปะสปะไปพลางก็บ่นพึมพำไปพลางทำไมเนาะคนสมัยนี้ช่างไม่รู้จักการตอบแทนบุญคุณกันเอาเสียเลยข้าอุตส่าห์แบ่งปลาให้กับพวกเขาทั้งที่ยังไม่เคยได้รับอะไรจากเขาเลยนี่เป็นบุญคุณต้องทดแทนมิใช่หรือ
ต่อไปโลกเราจะมีใครอยากจะแบ่งอะไรให้กันอีกล่ะแบบนี้ ขณะที่เขาบ่นพึมพำอยู่นั้นบังเอิญได้มีรถม้าคันหนึ่งซึ่งเฉินกุ้ยเซียงได้นั่งอยู่ได้วิ่งมาจอดอยู่ใกล้ๆแถวนั้นพอดี เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้เห็นเด็กน้อยมีสีหน้าที่เศร้าส้อยยิ่งนักจึงได้เอ่ยถามด้วยความเมตตาว่าเด็กน้อยเอ๋ยทำไมเจ้าถึงดูท่าทางเศร้าส้อยอย่างนั้นเล่าข้าน้อยหิวข้าววันนี้ข้าน้อยกับปู่คงจะไม่มีอะไรกินกันเป็นแน่พอดีข้ามีผลไม้ติดมาบ้างเจ้ามารับไปกินและเอาไปให้ปู่ของเจ้าด้วยสิเด็กชายเข้าไปรับผลไม้ด้วยความดีใจแล้วก็ได้เอ่ยกับเฉินกุ้ยเซียงว่าขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับทำไมคนเราสมัยนี้ช่างไม่รู้คุณคนเอาเสียเลยเหตุใดเจ้าจึงกล่าวเช่นนั้นเล่าเด็กน้อยเด็กชายจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังข้าน้อยอุตส่าห์แบ่งปันปลาที่หามาได้ให้กับบรรดาเพื่อนบ้านเพื่อหวังว่าเขาจะเห็นเป็นบุญคุณแล้วจะได้แบ่งปันอาหารให้กับข้าน้อยเป็นการตอบแทนบ้างแต่พวกเขากลับทำได้แค่พักเดียวก็เลิกทำพวกเขาช่างไม่รู้จักเห็นในความดีของข้าน้อยเอาเสียเลยเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังจึงได้เอ่ยว่าการทำความดีการให้หรือช่วยเหลือเพราะหวังผลประโยชน์แอบแฝงย่อมมิสามารถซื้อใจคนได้เพราะเขาย่อมรู้ดีว่าเมื่อยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากและไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนให้แล้วคงจะมิสามารถได้รับการช่วยเหลืออันใดจากเจ้าได้อีกอย่างแน่นอนดังนั้นการให้ควรให้จากใจจริงให้เพราะอยากให้ผู้อื่นมีความสุขมิใช่ให้เพราะหวังผลประโยชน์จึงจะถือได้ว่าเป็นการให้อย่างแท้จริงเมื่อเด็กชายได้ฟังดังนั้นก็ได้เข้าใจในที่สุดและเขาก็ได้ถามเฉินกุ้ยเซียงต่อไปว่าท่านอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นท่านพอจะทราบหรือไม่ว่ามีปลาตัวเดียวทำอย่างไรจึงจะสามารถกินได้ตลอดปีเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ยิ้มตอบอย่างใจเย็นว่าคำตอบนั้นคิดว่าท่านปู่ของเจ้าคงกำลังรอที่จะตอบเจ้าอยู่อย่างแน่นอนเมื่อเฉินกุ้ยเซียงพูดจบก็ได้เวลาที่คนขับรถม้าจะออกเดินทางต่อเด็กชายจึงได้กล่าวลาและรีบกลับบ้านไปหาปู่ของเขาทันทีเขาได้นำผลไม้ที่เฉินกุ้ยเซียงให้มาให้กับปู่แล้วก็ได้เอ่ยถามปู่ของเขาว่าท่านปู่ทำอย่างไรปลาตัวเดียวจะสามารถกินได้ตลอดทั้งปีอย่างนั้นหรือปลาตัวเดียวนั้นหากนำไปทำอาหารจะให้กินได้ตลอดทั้งปีคงเป็นไปมิได้ไม่นานก็ต้องหมดหรือแม้หากจับมาได้มากกินไม่หมดก็ต้องเน่าเสียไปอยู่ดีแต่ถ้าเจ้าศึกษาว่าปลาตัวนั้นอยู่ที่ไหนเรียนรู้วิธีในการจับปลาตัวนั้นเจ้าก็จะสามารถมีปลาแบบนั้นกินได้อีกตลอดปีอย่างไรล่ะดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเด็กชายได้ฟังปู่ของเขาพูดก็ได้เข้าใจในที่สุดตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ขยันเรียนรู้วิธีหาปลาจากปู่ของเขาและเมื่อได้ปลามามากก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านด้วยความจริงใจวันนี้ปู่กับข้าหาปลามาได้มากข้าจึงนำมาแบ่งให้พวกท่านขอบคุณเจ้ามากพอดีข้าก็ได้มันเทศมามากเหลือกินข้าขอฝากไปให้ปู่ของเจ้ากินด้วยก็แล้วกันนะตั้งแต่นั้นมาปู่และหลานและเพื่อนบ้านต่างก็อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลและแบ่งปันกันด้วยความจริงใจปัญญายุทธจากเรื่องนี้การทำความดีหรือการให้นั้นต้องทำด้วยความจริงใจอยากให้ผู้อื่นมีความสุขเพราะการให้เพื่อหวังผลประโยชน์ตอบแทนนั้นก็ย่อมมิต่างอะไรกับการทำการค้านั่นเองและเมื่ออยากได้สิ่งใดอย่าเอาแต่ร้องขอจากผู้อื่นหรือเอาแต่รอคอยโชคชะตาต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะเสาะแสวงหาสิ่งนั้นด้วยตนเองมาร่วมฝึกปรือปัญญายุทธกับเราโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ